บอลนะครับเพื่อนคนนี้เล่นบอลเก่งมากเลยนะคะเพื่อนคนหรือเพื่อนตัว เพื่อนตัวชอบบอลนี้มากดูเห็นไหมดูตามมันมองตอนนี้มันรู้จักกับเพื่อนผมนะครับมันชื่อว่าแลมโบ้มันใช่นี่นะครับมันชื่อมาบอลแล้วมันชอบมันต้องคืนนี้ด้วยแล้วมันเอาบอลมาคืนแต่ว่าพอเราอยากเอาบอลมาแบบไม่ให้มันก็เอามาหลอกไงเหมือนแกหลอกมันนั่นแหละ